ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแมมก็อยู่ที่สวนจตุจักรค่ะวันนี้นะคะแมมจะพามาร้านดอกไม้ต้นไม้ปลอมเจ้าประจำนะตอนช่วงเนี้ยก็เริ่มเข้าช่วงหน้าร้อนแล้วใช่ไหมทีเนี้ยก็อยากแต่งบ้านแต่งคอนโดให้แบบมันมีสีเขียวดูสดใสดูแบบดูไม่แห้งแล้งดูไม่ร้อนเกินไปเนาะก็ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านดูเหมือนจริงนะคะอยู่ที่โครงการ9ซอย13/3ค่ะนี่เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะว่ามีไงบ้างทุกคนคือจะบอกนะว่าที่เนี่ยดอกไม้อะเหมือนจริงสมชื่อจริงๆเพราะว่าตอนนั้นเคยซื้อเป็นพวกดอกกุหลาบไปใช่ไหมแล้วมันมีฟิลแบบเป็นดอกกุหลาบเรียลทัชที่แบบจับไปแล้วมันฟิลนุ่มๆเหมือนดอกกุหลาบจริงๆเลยนะ wow. เนี่ยให้ดูใกล้ๆเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นดอกลิลลี่ซึ่งแบบเหมือนจริงมากอะเหมือนจริงจนแบบเคยแบบเอาไปแต่งห้องแต่งบ้านอะไรเงี้ยแล้วแบบเพื่อนไม่รู้ก็แบบทำไมแบบดอกไม้อยู่นานจังอะไรนี่โซนข้างหน้าก็จะเป็นพวกดอกกุหลาบนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะทุกคนที่ว่าทุกคนน่าจะชอบเพราะว่าอาจจะมีเหตุการณ์เดียวกันที่ว่าเราปลูกต้นไม้อะไรมักไม่ค่อยรอดนะคะก็จะตายก็เลยหันมาปลูกต้นไม้ปลอมแทนอันนี้ก็จะมีพวกต้นแคคตัสเล็กๆหรือแบบพวกต้นไม้เล็กๆนะแบบแต่งสวนแต่งห้องนะคะเนี่ยพวกแคคตัสที่แบบหลายๆคนชอบปลูกเนาะคือเยอะมากแล้วก็พี่ๆที่นี่นะคะเขาเฟรนลี่มากใจดีคือหาอะไรไม่เจอสอบถามได้อันนี้พี่อะไรคะพี่หญิงค่ะอันนี้นะคะพี่หญิงก็ถ้ามาเนี่ยทุกคนไม่ต้องเขินอายสามารถสอบถามพี่ๆที่นี่ได้ทุกคนใจดีค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนที่แบบเป็นแบบพวกไม้เลื้อยต้นไม้ใบไม้นะคะซึ่งวันนี้ทุกคนเราจะบอกว่าธีมที่แมมนะคะจะเอาไปแต่งห้องแต่งคอนโดเนี่ยคือตอนเนี้ยเราไปเห็นสไตล์การแต่งห้องของแบบที่เมืองนอกมาใช่ปะก็ฟีลแบบมินิมอลหน่อยๆคือแบบเรียบง่ายแต่ว่าเก๋ๆคูลๆนะคะก็คือช่วงเนี้ยเขาจะฮิตกันที่แบบเอาใบไม้สีเขียวอะไรแต่งห้องนู่นนี่นั่นโดยที่แบบไม่ต้องเยอะมากแบบไม่ได้ต้องเป็นดอกไม้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเซฟแบบเล็บมาแล้วเราก็มาเดินหาที่นี่นะคะซึ่งก็คือแบบใบไม้คือแบบตรงตามที่แบบเราหามีหมดเลยทุกคนก็เดี๋ยวหลักๆจะพาไปดูคือโซนเนี้ยชอบมากคือนี่เลยนี่อย่างอันเนี้ยทุกคนเห็นปะมันก็จะมีตั้งแต่ใบใหญ่นะคะไซส์ใหญ่ใช้เล็กจุ๋มจิ๋มอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอย่างเงี้ยเขาก็แบบแจกันสูงนิดนึงแล้วก็แบบเราก็เสียบอัน2 อันแค่นี้ก็แบบห้องดูแบบเขียวขจีธรรมชาตินะคะดูแบบอยู่ดีๆห้องก็ดูแบบเหมือนแบบอยู่ในหุบป่าหุบเขาขึ้นมาทันทีเนี่ยทุกคนดูดิเข้ามาเหมือนวิกโลกนึงเห็นปะว้าวนี่นะนี่ก็คืออันนี้นะคะที่เราเล็งไว้จะไปแต่งห้องนี่ก็จะเป็นพวกแนวนี้นะคะจะมีพวกใบยูคาใบอะไรอย่างนี้นะที่แบบเราดูมาคือที่เนี่ยเอาเป็นว่าอยากได้อะไรเชื่อว่าที่แบบทุกคนหามาน่าจะมีเพราะว่ามันจะเป็นไปได้ยากมากที่จะไม่มีนะคะเพราะที่นี่เยอะมากจริงๆแล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงเลยเพราะปกติบางทีเราเห็นร้านที่แบบเขาแบบขายในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะแบบราคาแอบสูงนิดนึงเนาะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกแบบกิ่งไม้แบบไม้ใบนะคะเป็นหญ้าใบไม้แห้งอะไรอย่างงี้เนาะเนี่ยอันนี้คือแบบน่ารักมากเลยนะคือแบบเอาไปแต่งห้องแบบเรียบๆคือดูแบบน่ารักห้องดูเก๋ๆมีอะไรขึ้นมาทันทีเลยซึ่งแบบปกติอะเราแบบหาที่อื่นไม่ค่อยเจอนะแต่ว่าที่เนี่ยมีทุกอย่างที่เราอยากได้เลยนะดูดีใบตำลึงยังมีเลย เผื่อใครนะคะที่เราเป็นสายเดียวกันที่ปลูกอะไรก็มักไม่ค่อยรอดนะคะก็แนะนำทุกคนมาปลูกต้นไม้ดอกไม้ปลอมเป็นเพื่อนกันเนาะนี่ละอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะทุกคนที่แบบเราอยากได้แต่งห้องมานานแล้วนะคะเนี่ยต้นตะบองเพชรเนาะนี่คือเหมือนจริงมากอะดูดิสมชื่อร้านสุดดูเหมือนจริงนะคะคือแบบต้นใหญ่ก็มีนะเนี่ยให้ทุกคนดูลูกใหญ่ๆก็มีแล้วคือที่นี่นะคะมาเดินได้มันไม่ได้แบบร้อนมากอะไรขนาดนั้นเพราะว่าที่เนี่ยจะมีโซนทั้งที่แบบมีแอร์นะคะแล้วก็มีพัดลมอะไรเงี้ยมาให้ดูทุกคนต้นมันใหญ่มากดูดิน้องแบบสูงถึงเพดานเลยอะคือสูงมากก็วันนี้เราก็คงจะแบบเอาไซส์แบบกลางๆน่ารักกรุบกริบนะคะกลับบ้านก็ไซส์ที่เราเล็งนะคะก็น่าจะเป็นน้องคนนี้หรือเปล่าน้องคนนี้น่าจะได้กลับบ้านกับเราไปนะคะก็นี่เหลืออีกโซนนึงอันนี้ก็จะเป็นพวกเจกันแก้วเรซินใช่ไหมที่บอกโอ้ยลืมบอกทุกคนไปที่เนี่ยเขามีรับจัดแต่งสวนด้วยนะมันจะมีพวกไม้เลื้อยไม้อะไรเต็มหัวเลยเดี๋ยวโอเคตอนนี้ทุกคนเราก็อยู่ในโซนพวกแจกันเรซินแจกันแก้วแล้วนะคะคือของอ่ะมันมีลายให้เลือกเยอะมากๆเลยนะแล้วก็นี่อันนี้ตรงข้างหลังนั้นนะมีเป็นกรงนกด้วยอ่ะมีความฟิลแบบกรงนกอลังการนะคะมีหลายสีหลายขนาดให้เลือกนะเนี่ยอันนี้ของแต่งบ้านคือแบบดีงามแต่ที่นี่นะคะเขาจะมีหินมีอะไรให้เราเลือกเยอะมากเลยนะก็หลักๆที่ปกติเราชอบซื้อไปแต่งก็จะเป็นอันนี้นะคะหินสีขาวถุงใหญ่มากเลยนะเนี่ยคือใช้ได้เยอะมากหรือว่าใครนะคะที่ชอบสายแบบวิงคริสตัลหน่อยๆนะคะก็จะมีเป็นแบบนี้ด้วยนี่เป็นใสๆฟุ้งๆอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบกรงนกแล้วก็ขอนไม้ที่แบบตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นกรงนกนะคะแล้วก็เป็นขอนไม้คืออันเนี้ยเขาที่เนี่ยเขาจะมีแบบเป็นนกตัวเล็กไซส์เล็กไซส์ใหญ่สีเงินสีทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีให้เลือกแบบติดเข้าไปได้ด้วยนะคะนี่ก็คือน่ารักมากเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆคืออันเนี้ยเหมือนของจริงมากเลยรู้ปะเนี่ยความแบบเขียวทุกอย่างความแบบเฟิร์นนู่นนี่นั่นคือแบบดีเทลคือดีมากไม่ใช่งานกะโหลกกะลานะคะทุกคนนี่เหมือนของจริงขนาดไหนอะดูดิเหมือนมากนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นกรงนกดอกไม้คือแบบเหมือนของจริงเลยอะถ้าใครชอบแบบแนวนี้นะคะก็คือสามารถเข้ามาเลือกดูได้เพราะว่าที่เนี่ยเขามีหลายขนาดให้เลือกเลยนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอเรากลับไปถึงห้องแล้วนะคะก็ทำการแต่งห้องอะไรอย่างเงี้ยเสร็จน้องก็คือเดี๋ยวจะซื้อสักกระถางจะกันที่นี่อะไรเงี้ยไปด้วยนะแล้วก็แผ่นๆเนี่ยเราก็ได้ไปหลายต้นอยู่เหมือนกันแล้วก็หลายใบหลายกิ่งนะคะก็เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะเป็นรูปที่แบบตอนเรามาแต่งห้องเสร็จแล้วเนาะว่าเผื่อเป็น reference ให้ทุกคนนะคะอยากจะแบบแต่งห้องแนวนี้บ้างนะคะก็แต่ว่าถ้าใครที่มองหาแบบที่แต่งบ้านโดยแบบแต่งต้นไม้ปลอมอะไรอย่างเงี้ยดอกไม้ปลอมนะคะแนะนำที่นี่เลยถูกและดีมากและที่สำคัญดูเหมือนจริงสุดๆไปเลยทุกคนเนาะแล้วก็แนะนำเลยนะคะมาที่นี่ได้ก็คือโครงการ9 ซอย 13
ก็วิธีมานะคะง่ายมากๆเลยคือเราสามารถขับรถเข้ามาในสวนได้เลยนะในเวลากลางวันอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าจะมีรับบัตรใช่ไหมคะหลังจากที่เราเข้ามาเสร็จแล้วก็ขับมาตามทางเพราะมันเป็นทางวันเวย์เนาะก็คือถ้าเห็นแบบกสิกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หาที่จอดรถตามข้างทางได้เลยเสร็จแล้วนะคะก็ตรงกสิกรเนี่ยเราเดินทะลุเข้าซอยมาได้เลยเข้าซอยมานิดเดียวก็คือจะเจอร้านเลยนะคะก็คือหาง่ายมากๆทุกคนแนะนำให้มาที่นี่เลยนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคนแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง